ที่เมืองอืมไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยกันเรื่องเจ๊หงกันแล้วแต่ผมบอกเลยว่าในประเทศที่ใช้ภาษาจีนเป็นหลักเนี่ยเรื่องของเจ๊หงยังเป็น topic หลักที่คุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะว่ามันมีอัปเดตพี่หมวก อืมที่ฮ่องกงเนี่ยแฟนผมส่งมาให้ดูมีสื่อใหญ่แล้วก็ทนายคล้ายๆแบบรายการจะคล้ายๆกับโหนกระแสนิดหนึ่งนะก็คือเอาทนายอะไรเงี้ยมานั่งพูดคุยกันแล้วเขาวิเคราะห์กันว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยไม่พอใจกรณีของเคสเจ๊หงมากเลยนะที่มันเป็นข่าวไปรัฐบาลจีนเขามองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศจีนเสื่อมเสียชื่อเสียงในฐานะของความเป็นประเทศ Conservative แล้วมีเรื่องแบบ LGBT ทำอะไรแบบนี้เนี่ย มันรบกวนรัฐบาลเขามาก แล้วเขามองมาที่ประเทศไทยเนี่ยคือประเทศไทยนี่มีทำตุ๊กตาเจ๊หงแล้วนะตอนนี้มีคนคอสเพลย์เป็นเจ๊หงเยอะมากดาเออราเหี้ยคอสกันเละเทะไปหมดคือสำหรับคนไทยมันก็เป็นเรื่องสนุกไงแต่ว่าประเทศจีนเนี่ยอืมมันเดือดมากแล้วเออมันมีคนออกมาให้ข้อมูลว่าพี่หมวกรู้ไหมว่าเจ๊หงเนี่ยอาจจะโดนโทษประหารชีวิตนะตอนเนี้ยเขาคุยกัน ก็ดูมีความเป็นไปได้นะพอมันเป็นประเทศจีนอะสมเหตุสมผลไหมเดี๋ยวผมลองสรุปให้ดูแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยเจ๊หงเนี่ยโดน7คดีพี่หมวกอืมคดีแรกคืออัดคลิปโดยไม่รับอนุญาตอันนี้อาแน่ๆ2ก็คือเผยแพร่คลิปโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ละอันเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นหลัก10ปีทั้งนั้นน่ะ3คือค้าประเวณีเขากำลังมองว่าการที่เจ๊หงเนี่ยรับพวกปลาย่างรับพวกผลไม้เหี้ยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นก็คือการ เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วถือว่าเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อเซ็กซ์หรือเปล่า อันนี้คือกระทงที่3 4คือเผยแพร่สื่อลามกซึ่งก็ผิด5คือขายสื่อลามกด้วย เพราะว่ามึงไม่ได้แค่เอาไปปล่อยแต่ว่ามึงเก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์6ก็คือถ้าเกิดว่าพิสูจน์ได้ว่าเจ๊หงเป็นคนแพร่เชื้อไวรัสเนี่ยถือว่าเป็นการทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา อืมแล้วข้อที่7ก็คือสำคัญสุดก็คือเป็นกฎหมายเกี่ยวกับ Public Safety Law เลยก็คือเป็นภัยกับสาธารณะเมืองจีนเขาให้ว่ามึงเป็นอาชญากรเลยไม่ต่างกับว่ามึงอะถือปืเป็นนไปมาเฟียยิงคนตามพารากอนประมาณนั้นถ้าพิสูจน์ตรงนี้ได้ก็คือถ้าเขาพรูฟได้ว่าตอนนี้เจ๊หงมีเชื้อ HIV อยู่ที่ตัว แล้วเจ๊หงอืมเจตนารู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีเชื้อ HIV แล้วตั้งใจทำแบบนี้เนี่ยถ้าพรูฟตรงนี้ได้นะเจ๊หงอาจจะเข้ากฎหมายในกรณีของการเป็นภัยต่อสังคมและไอ้เหี้ยข้อ7เนี่ยโทษคือประหารชีวิตพี่บวงอืมไอ้อืมเหี้ยไม่ต้องโดนกระทืบตายอะมึงโดนมึงโดนประหารก่อนแล้วเมืองจีนนี่อืประหารเร็มวด้วยพี่บวงไม่แบบมานั่งรออะไรอะคือถ้าเกิดมึงโดนตัดสินก็นับวันน่ะไอ้เหี้ยนับสัปดาห์กันน่ะ อะอืมซึ่งเรื่องนี้มันก็ยังคงเป็นที่สงสัยเพราะว่าเจ๊หงนี่แม่งโดนจับไปเป็นอาทิตย์แล้วทำไมเรายังไม่อืมรู้อีกว่าสรุปเจ๊หงมันมี HIV อยู่ที่ตัวหรือเปล่าข่าวไม่ออกมาเพราะประเทศจีนปิดข่าวพี่หมวกคิดว่าสมเหตุสมผลไหมสมมุติว่าเจ๊หงมีเอดส์อยู่ที่ตัวจริงๆการกระอืมทำแบบนี้เนี่ยพี่หมวกคิดว่าสมควรโดนประหารชีวิตไหมหรือว่าในมุมมองของเราเป็นคนไทยเรามองครับพี่เฮ้ยเรามองว่ามันแรงไปเปล่าวะกับสิ่งที่ทำผิดคือกูคิดว่าในมุมหนึ่งเนี่ยลองดูกันไปทีละสเต็ปเขาต้องพิสูจน์ก่อนอย่างแรกว่าเจ๊หงมีเชื้อ HIV จริงหรือเปล่าใช่ไหมอืมอย่างที่2คือเจ๊หงรู้ตัวหรือเปล่าว่าเจ๊หงมีเชื้อ HIV ก่อนหน้านี้ ใช่อย่างที่3คือพอรู้แล้วเจ๊หงทำยังไงมีการแบบปรึกษาแพทย์ไหมมีการพยายามแบบว่ากินยาต้านไหมมีการเวลามีถุงยางเวลามีเซ็กซ์เนี่ยป้องกันไหมใส่ถุงยางไหมอืมเขาต้องพิสูจน์3อย่างนี้ซึ่งกูคิดว่าทั้ง3อย่างเนี่ยพิสูจน์ไม่ยากในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการพิสูจน์เนี่ยตัดไปเพราะพิสูจน์ไม่ยากอืมคำถามคือถ้าสมมุติว่าพิสูจน์แล้วมันตรงทั้ง3ประเด็นเลยคือเจ๊หงมีเชื้อ HIV จริง แล้วก่อนหน้านี้ก็รู้ตัวอยู่แล้วแล้วก็ยังมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ใส่ถุงยางมันจะไปเข้าประเด็นไหมเรื่องที่ว่าแบบเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นภัยต่อสังคมแล้วก็โทษประหารคือกูก็ต้องบอกตามตรงว่าเฮ้ยก็ถ้าทำแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมนะเออเออเพราะว่าอย่างที่พี่มิกบอกอะเขาประเทศจีนเขามองว่ามันไม่ต่างอะไรจากเอาปืนไปยิงคนอืมมันก็จริงนะ
อืมคือมึงเอาเอดส์ไปติดคนอื่นแม่งไม่ต่างจากเอามือเอาปืนไปยิงคนจริงคล้ายๆคล้ายๆอะๆแล้วมึงสามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วอะมึงเอาปืนไปยิงคนอะคนแม่งอาจจะไม่ตายแต่ถ้ามึงแพร่เอดส์อะยังไงก็ตายเดี๋ยวนี้ไม่ตายก็จริงแต่ว่าถ้ามึงลอาองย้อนกลับไปสักแบบว่า10 ปีอะอาคือมึงเป็นเอดส์ยังไงตายแน่นอนมึงโดนยิงมึงยังไม่ตายอะๆอืมมีโอกาสอะแล้วมันตายทรมานด้วยเอดส์นี่ทรมานสัสๆเลยนะเว้ย ใช่เชี่ยเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆอะเขาจะแบบว่าชอบเอาแบบคลิปหรือแบบภาพหรือเรื่องราวของคนที่เป็นเอดส์ใช่ที่ไปอยู่พระบาทน้ำพุมาให้ดูอะๆใช่คือถ้าจะถามกูอะมึงยิงกูเลยดีกว่าจะให้กูเป็นเอดส์อะในมุมหนึ่งอะมันก็หนักสัสอาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโทษประหารชีวิตเมกเซนส์ไหมเหรอแม่งก็ถ้าสมมุติมึงคิดว่าคนที่แม่งไปกราดยิงคนที่พารากอนแม่งเมกเซนส์ที่จะโดนโทษประหารน่ะถ้าใช้ตรรกะนั้นกูว่าในกรณีนี้มันก็เมกเซนส์นะๆอาก็เรียกว่าเอผมก็อ สอบถามคนไต้หวันจำนวนหนึ่งนะเล็กๆน้อยๆคนรอบตัวนะส่วนใหญ่ก็เห็นไปในทางเดียวกันพี่หมวกเห็นว่าอืมถ้ามันเป็นเจตนาแล้วมึงรู้อยู่แล้วแล้วมึงยังทำแบบนี้อีกสมควรใช่เอาแม่งไปฆ่าคือที่มันหนักกว่านั้นคืออะไรรู้เปล่าพี่บิ๊กลองนึกภาพว่าถ้าพี่บิ๊กเอาปืนไปยิงคนน่ะตั้งแต่นัดแรกอะคนแม่งรู้แม่งก็วิ่งหนีแล้วอืม แต่ว่าถ้าพี่บิ๊กเป็นเอดส์แล้วพี่บิ๊กเจตนาจะเผยแพร่ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครรู้เป็นปีๆนะเว้ยอืมก็ไปยาวอะกระเอทบครอบครัวอเขาหมดอะไรอย่างงี้เออแล้วแบบมึงก็ไม่รู้ว่าคนที่สมมุติมึงเป็นตัวแพร่เชื้อมึงตั้งใจจะแพร่คนที่ติดไปแม่งไม่รู้ตัวแม่งไปแพร่คนอื่นทีนี้แม่งไม่ได้แค่มึงไปยิงเขามันแบบกระจายออกไปเป็นแบบวงกว้างประเด็นของเจตนามันจะวัดยังไงวะพี่บ่วงสมมุติว่าผมเป็นเอดส์อาแล้วผมก็ไปรักษาแต่ว่าผมยังอยากมีเซ็กซ์อยู่อะคนเป็นเอดส์มันไม่ได้ถูกกฎหมายห้ามเนี่ยว่ามึงห้ามมีเซ็กซ์ใช่ไหมล่ะมึงก็ยังมีเซ็กซ์ได้มันจะไปวัดยังไงว่ามึงเจตนาในการเผยแพร่วะอันนี้คือที่กูสงสัยถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กไม่ได้ใส่ถุงยางไม่ได้ป้องกันกูว่ามันวัดได้ค่อนข้าง100%นะอืว่ามึงเจตมนาอ๋อมึงรู้อยู่แล้วแต่ว่ามึงยังทำว่ามันมีความเสี่ยงต่อผู้อื่นใช่คือกูคิดว่ามันเป็นความรู้พื้นฐานเลยกับการที่แบบว่ามึงไม่ใส่ถุงยางแล้วมึงมีเอดส์อีกฝั่งคือโอกาสติดเอดส์เยอะมากมันเป็นความรู้พื้นฐานที่แบบต่อให้จะเป็นความรู้ทางการแพทย์แต่มันไม่ใช่ความรู้ที่ซับซ้อนที่คนแม่งเข้าไม่ถึงอะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนเป็นเอดส์ทุกวันนี้อะแล้วอยากจะมีเซ็กซ์อีกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติกูเป็นเอดส์แล้วกูไปมีเซ็กซ์ แล้วกูไม่ใส่ถุงยางนี่กูจะถือว่ากูเป็นอาชญากรไหมกูจะโดนประหารชีวิตไหมอันนี้คือคำถามอ้าวก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้ามึงคิดว่ามันเมกเซนส์ที่จะโดนก็คือมึงก็ควรจะโดน แต่ว่าเท่าที่กูเข้าใจในปัจจุบันน่ะถ้ามึงคือมันต้องแยกกันก่อนระหว่างไวรัส HIV กับอาการที่เรียกว่าเอดส์คือมันใช่แยกกันถูกไหมใช่อาๆๆๆถ้าสมมุติว่ามึงได้รับเชื้อ HIV เนี่ยกว่าที่มึงจะเป็นเอดส์เนี่ยมัน develop สักพักหนึ่งแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่กูเข้าใจเนี่ยมันสามารถกินยาต้านได้แล้วอาก็กินยาฆ่าไวรัสได้เข้าไปควบคุมฆ่าไวรัสอืมไอ้ HIV เลยแล้วก็ตัว HIV เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามึงกินยาฆ่าไวรัสจนแบบถึงระดับหนึ่งเนี่ยไวรัสแม่งจะยังอยู่ในตัวมึงแต่มันจะเหลือน้อยอยู่ในจุดที่แบบว่ามันตรวจไม่เจออืมแล้วพอมันตรวจไม่เจอแล้วเนี่ยมึงสามารถมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันก็ไม่แพร่เชื้ออืมแล้วถ้ามึงในกรณีที่มึงเป็นผู้หญิงมึงมีลูกมึงก็ไม่ติดเอดส์ไม่อืมไม่ได้รับเชื้อ HIV หรือโอกาสได้รับน้อยมากๆตรงนี้ตามความเข้าใจของกูนะมันอืมมันไปถึงขั้นนั้นแหละเรื่องของยาอาเออก็ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องของเคสเจ๊หงเนี่ยมันเป็นบทเรียนให้กับสังคมได้หลายแง่เลยนะทั้งในมุมของการมีความรับผิดชอบต่อผู้อื่นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อืมตัวอย่างของคนที่ยังมีนิสัยชอบเอาความลับของผู้อื่นไปขายหากินเป็นประโยชน์ตัวเองเนี่ย ก็อยากให้อือคนที่ยังทำอยู่นะครับมึงต้องดูเจ๊หงไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่ามันไม่ดีขนาดไหนอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนเขาตั้งคำถามก็คือความโปร่งใสของการทำคดีนี้ของรัฐบาลจีนด้วยซึ่งก็มีคำถามมาอยู่นักต่อนักแล้วแหละว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ๊หงจะได้รับความเป็นธรรมเพราะว่ามึงจะพูดอะไรก็ได้แล้วทีนี้เพราะมึงเก็บตัวเงียบเลยไม่มีความจำเป็นจะต้องออกมาให้ข่าวข้อมูลกับสื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคน อืมค้านในระดับหนึ่งในไต้หวันและฮ่องกงนะเขาก็ตามติดเรื่องนี้อันนี้ถือว่าอัปเดตซึ่งผมคิดว่าถ้าจะมีอัปเดตเจ๊หงคราวหน้าผมว่าน่าจะเป็นประหารชีวิตแล้วล่ะถ้าให้เดาๆอะนะมัน
มันดูทรงแล้วต่อให้เจ๊หงอาจจะแบบพอมีเรื่องสู้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปรบกวนรัฐบาลมากเนี่ยเขาอยากจะเชือดมันก็สามารถทำได้ไงก็อืม อืมเจ๊หงครับก็ good luck bro good luck good luck